นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมกติกาของสงครามคืออะไรใครกำหนดขึ้นมาสวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Point of News นะคะรายการที่วิวจะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจจากข่าวต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าข่าวที่อยู่ในความสนใจของเราตอนนี้ก็เป็นข่าวเดิมอีกแล้วก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในการปะทะกันครั้งนี้เนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนจะพูดถึงขึ้นมาก็คือเรื่องของกติกาต่างๆในการทำสงครามนะคะว่าคนนี้ละเมิดกฎคนนั้นละเมิดกฎคำถามก็คือสงครามมีกติกาด้วยหรอแล้วถ้ามีเนี่ยกติกานี้ใครเป็นคนกำหนดขึ้นมาว่าอะไรบ้างวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะภาพของการทำสงครามในปัจจุบันเนี่ยจะไม่เหมือนในสมัยโบราณที่มันไม่ค่อยได้มีกฎไม่ค่อยได้มีกติกาอะไรทุกวันนี้การทำสงครามมีกติกาค่ะและกติกาเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อเดียวด้วยมีหลายต่อหลายข้อมากๆมีหลายต่อหลายอนุสัญญามากๆแต่ทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้สิ่งหนึ่งก็คือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะคะที่เรียกภาษาอังกฤษว่า International Humanitarian Law หรือว่า IHL ซึ่งบางคนก็จะเรียกสิ่งนี้ว่ากฎหมายสงครามหรือว่า Law of War นั่นเองค่ะกฎหมายตัวนี้มีขึ้นมาเพราะเขารู้ว่ายังไงคนเราก็หลีกเลี่ยงการรบกันไม่ได้มันต้องมีการกระทบกระทั่งกันขึ้นมาคือถ้าห้ามเลย 100% ยังไงก็มีคนแหกไหนๆมันก็อาจจะจำเป็นต้องมีสงครามอยู่แล้วดังนั้นก็มีกฎขึ้นมาแล้วการเป็นเรื่องว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้าร่วมสงครามหรือว่าพลเรือนทั้งหลายที่ไม่ได้เข้าร่วมสงครามด้วยรวมไปถึงจำกัดวิธีการแล้วก็กระบวนการทำสงครามด้วยค่ะซึ่งก็อย่างที่วิวบอกนะคะว่ามันมีกฎหมายที่รองรับเนี่ยหลายต่อหลายอนุสัญญามากๆแต่ละฉบับก็มีรายละเอียดที่แตกต่างการคุ้มครองหรือว่าดูแลในเรื่องที่แตกต่างกันดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะวิวก็จะขอแบ่งออกเป็นทั้งหมด2กลุ่มใหญ่ๆค่ะกลุ่มแรกก็คือกฎหมายว่าด้วยเรื่องการเริ่มทำสงครามกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกฎหมายในระหว่างที่เกิดสงครามไปแล้วนะคะสำหรับกฎหมายของการเริ่มทำสงครามเนี่ยหลักๆก็จะมี1เลยกฎตัดสหประชาชาติหรือว่า UN Charter นะคะกฎนี้จะบอกว่าห้ามสมาชิกของสหประชาชาติทุกรายประเทศไหนที่เข้าร่วมสหประชาชาติแล้วเนี่ยห้ามใช้กำลังหรือว่ารุกล้ำอธิปไตยของรัฐอื่นนะคะพูดง่ายๆก็คือห้ามรุกรานชาวบ้านในทุกกรณีนั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในแต่ละประเทศห้ามใช้อาวุธเลยห้ามมีการปะทะกันเลยสามารถทำได้ถ้าเป็นการปกป้องอธิปไตยของตัวเองและถ้ามีการใช้อาวุธขึ้นมาใช้ความรุนแรงขึ้นมาก็ต้องรีบรายงานให้กับคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะคะส่วนกฎเกณฑ์ระหว่างทำสงครามก็จะมีอนุสัญญาระหว่างประเทศหลายต่อหลายฉบับที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็อาจจะเป็นเจนีวาออตตาวารวมถึงอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องการใช้อาวุธอีกหลายต่อหลายฉบับค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นี่แหละว่าแล้วกฎที่ว่านี่มันมีอะไรยังไงบ้างหมายความว่ายังไงบ้างนะคะกติกาแรกเนี่ยนะคะก็คืออนุสัญญากรุงเฮกค่ะซึ่งจะเป็นชุดกฎหมายระหว่างประเทศที่กำกับดูแลวิธีการแล้วก็การเลือกเป้าหมายของสงครามนะคะโดยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คืออนุสัญญากรุงเฮกปี 1899 แล้วก็อนุสัญญากรุงเฮกปี 1907 นะคะสาเหตุที่ชื่อว่ากรุงเฮกเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่เขาไปประชุมในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะโดยเนื้อหาข้างในนี่นะคะก็จะบอกว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นห้ามใช้อาวุธที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานเกินความจำเป็นเช่นใช้ยาพิษหรือว่าใช้กระสุนแบบหัวระเบิดขยายตัว 2. ห้ามสังหารฆ่าศึกที่ยอมวางอาวุธลงแล้วคือประมาณว่าใครยอมแพ้ปุ๊บห้ามทำต่อนะห้ามโจมตีเมืองหรือหมู่บ้านที่ไม่มีกองกำลังทหารคอยคุ้มครองป้องกันอยู่คือตรงไหนที่มันเป็นแบบประชาชนล้วนๆเลยห้ามไปโจมตีห้ามไปอะไรและอีกข้อหนึ่งที่เด่นๆนะคะก็คือห้ามปล้นสะดมเมืองที่เข้าไปยึดครองค่ะอารมณ์ประมาณว่าเราดูสามก๊กกันใช่ป่ะสมัยก่อนเวลาเขาเข้าเมืองได้เขาก็จะปล้นเอาของมาหมดเลยยุคนี้ไม่ได้แล้วนะคะยึดเมืองก็คือยึดเมืองห้ามปล้นค่ะทั้งหมดเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อบอกว่าเรื่องสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องยุทธวิธีแล้วก็เป็นเรื่องของทางการทหารเท่านั้นคุณไม่ควรไปทำลายล้างชีวิตมนุษย์แบบไร้ขอบเขตแบบจะทำอะไรก็ได้ไม่ควรจะทหารก็ทหารไปอย่างไรก็ตามนะคะอนุสัญญากรุงเฮกเนี่ยเป็นอนุสัญญาที่โดนละเมิดไปแล้วเรียบร้อยก็คือตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1เพราะถ้าดูปีจะเห็นว่าอนุสัญญากรุงเฮกเนี่ยก็คือตกลงกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะอันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2เนี่ยนะคะก็คืออนุสัญญากรุงเฮกว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในกรณีที่มีการขัดแย้งกันทางอาวุธตัวนี้ลงนามกันในปี 1954ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะเพราะถ้าใครจำประวัติศาสตร์ตอนต่างๆที่เราเคยคุยกันได้เนี่ยจะรู้ว่าช่วงตอนสงครามโลกครั้งที่2คือเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะคะใครที่เคยไปรัสเซียกับวิวที่วิวพาไปดูวังที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่อะไรก็จะรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยสร้างใหม่เพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2คือโดนบอมเละไปหมดแล้วค่ะดังนั้นเนื้อหาของสนธิสัญญากรุงเฮกฉบับนี้เนี่ยนะคะก็จะเน้นปกป้องพวกอะไรที่เขาอยากจะเก็บไว้เป็นมรดกของมนุษยชาติยกตัวอย่างเช่นอย่าไปทำอะไรโบราณสถานพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดแล้วก็พวกงานศิลปะทั้งหลายซึ่งเขาไม่ได้กำหนดแค่ว่าอย่าไปทำลายอย่างเดียวนะเขาจะกำหนดเลยว่าคู่สงครามทั้ง2ฝั่งเนี่ยฝั่งที่ไปโจมตีก็อย่าไปโจมตีพวกนี้ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งตั้งรับก็อย่าเอาพวกนี้มาเป็นเกราะกำบัง
งเช่นอ๋อห้ามยิงงานศิลปะใช่ไหมเอาโมนาลิซามาบังหน้าแล้วก็บุกไปโจมตีชาวบ้านเขาจะได้ไม่ยิงอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเขาก็บอกว่ามันต้องมีการกำหนดอย่างชัดเจนเลยเป็นสัญลักษณ์โล่สีฟ้าเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งรู้เลยว่าตรงนี้เป็นที่เก็บงานศิลปะตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทหารอะไรอย่ามาทำอะไรนะแล้วนอกจากตัวอนุสัญญาหลักแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีกำหนดพิธีสารเพิ่มเติมเพื่อให้มันครอบคลุมยิ่งขึ้นด้วยค่ะเช่นห้ามรัฐเนี่ยไปยึดครองครอบครองพวกมรดกทางวัฒนธรรมทรัพย์สินทางวัฒนธรรมออกจากเมืองที่ตัวเองยึดได้เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยเวลาเมืองไหนไปยึดอีกเมืองนึงเขาก็จะขนงานศิลปะออกหมดใช่ไหมแบบที่เราเห็นปัญหาทุกวันนี้ว่ามีการทวงคืนกันอะไรกันตั้งแต่มีการตั้งกฎนี้ทำไม่ได้แล้วนะคะศิลปะของเมืองไหนเป็นของเมืองนั้นแล้วก็ห้ามทำลายพวกทรัพย์สินทางวัฒนธรรมโดยอ้างว่าจำเป็นเพราะเขากลัวอย่างที่วิวว่านี่แหละกลัวเอาพวกมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นยุทธวิธีนะคะส่วนสาเหตุที่ช่วงนี้จะมีคนพูดถึงสนธิสัญญานี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามีบางชาติเข้าไปตั้งค่ายอยู่แบบในปราสาทอย่างเงี้ยที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะเหมือนพยายามจะใช้เป็นยุทธวิธีว่าก็ฉันซ่อนอยู่ในนี้ดังนั้นห้ามยิงนะไม่งั้นปราสาทพังนะอันนี้ก็คืออนุสัญญากรุงเฮกถัดมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นอนุสัญญาที่เราค่อนข้างคุ้นเคยชื่อที่สุดก็คืออนุสัญญาเจนีวานั่นเองค่ะซึ่งเจนีวาเนี่ยจะแตกต่างจากกรุงเฮกก็คือสำหรับกรุงเฮกเนี่ยเขาพูดถึงทหารที่เข้าร่วมสงครามใช่ไหมว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เรื่องมรดกทางวัฒนธรรมว่าห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามยุ่งอะไรอย่างนี้นะส่วนเจนีวาเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งในสงครามก็คือจะระบุเลยว่าคนต่อไปนี้อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ได้มารบด้วยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะอนุสัญญาเจนีวาที่ยึดถือกันอยู่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ฉบับแล้วก็มีพิธีสารอีก3ฉบับทั้ง4ฉบับพูดถึงอะไรบ้างฉบับแรกจะพูดถึงบุคคลที่ป่วยไข้เจ็บป่วยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ในการรบภาคพื้นนะคะส่วนอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่2เนี่ยนะคะก็จะคล้ายๆกับฉบับแรกค่ะแต่จะครอบคลุมไปในพวกกองทัพเรือด้วยก็คือการรบทางทะเลอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่3เนี่ยนะคะจะพูดถึงเฉลยศึกเป็นหลักค่ะว่าถ้าเกิดสมมติวางอาวุธแล้วโดนจับไปเนี่ยปฏิบัติอะไรกับเขาได้บ้างอะไรได้บ้างคือเวลาที่จับเขาไปแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่อาชญากรเขาเป็นแค่มนุษย์ที่วางอาวุธแล้วดังนั้นควรจะได้รับสิทธิพื้นฐานในชีวิตควรจะสามารถติดต่อญาติได้แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่สงครามสิ้นสุดเนี่ยก็ควรจะมีการปล่อยตัวส่วนอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่4ก็จะพูดถึงพวกพลเมืองพลเรือนทั้งหลายที่ไปตกอยู่ในพื้นที่ที่เขาขัดแย้งกันนี่แหละค่ะซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ดูจากความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะคะคนส่วนมากก็จะพูดถึงอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่3แล้วก็ฉบับที่4กันค่ะเนื่องจากก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ากัมพูชามีการโจมตีทั้งสถานพยาบาลชุมชนและอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรงนะคะในขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยก็สามารถจับเฉลยศึกฝั่งกัมพูชามาได้ถึงแม้ว่าพอจับมาได้แล้วเราจะหาข้าวหาน้ำหาอะไรให้เขากินก็คือดูแลเขาตามสิทธิพื้นฐานของมนุษย์แต่ฝั่งกัมพูชาก็ประณามไทยนะคะว่าเราไม่ยอมปล่อยตัวเฉลยเมื่อจบความขัดแย้งแล้วนั่นเองค่ะทีนี้ถัดมาที่พิธีสารอีกทั้งหมด3ฉบับนะคะอันนี้เนื้อหาก็จะเหมือนกับตัวอนุสัญญาเจนีวาแหละแต่ว่าเขาจะเหมือนขยายความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะมีข้อกำหนดหลายๆอย่างที่เปลี่ยนหรือว่าเพิ่มขึ้นมานะคะเพื่อให้มันชัดเจนแล้วก็อัปเดตให้ทันสมัยมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นจำกัดขอบเขตแล้วก็กฎเกณฑ์ในการทำสงครามขยายความคุ้มครองพลเมืองผู้ประสบภัยรวมถึงกำหนดกฎเกณฑ์ข้อต่างๆว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนนั่นเองค่ะโดยพิธีสารฉบับที่1เนี่ยก็จะพูดถึงการคุ้มครองในกรณีพิพาทระหว่างประเทศส่วนฉบับที่2เนี่ยก็จะพูดถึงในกรณีที่ไม่ใช่ระหว่างประเทศนะคะเช่นเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาอย่างเงี้ยส่วนพิธีสารฉบับที่3เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดสัญลักษณ์ต่างๆตามอนุสัญญาเจนีวานี่แหละว่าที่พูดถึงกลุ่มนี้ใช้สัญลักษณ์อะไรแทนนอกจาก2อนุสัญญาที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีพวกอนุสัญญาที่พูดถึงการห้ามใช้อาวุธบางประเภทห้ามมีห้ามครอบครองหลายฉบับบอกว่าถ้ามีต้องทำลายทิ้งเลยเช่นอาวุธที่สร้างความเสียหายมากเกินไปหรืออาวุธบางชนิดเนี่ยก็ใช้กับบ้านกับอาคารได้แต่ห้ามใช้กับคนนี้เป็นต้นนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอนุสัญญาหลายอนุสัญญาเลยค่ะแต่อนุสัญญาที่สำคัญเนี่ยนะคะก็จะมี1อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามหรือจำกัดการใช้อาวุธตามแบบแผนบางชนิดหรือที่เรียกว่า CCW ค่ะตัวนี้ก็จะมีแม่บทแล้วก็พิธีสารแนบท้ายทั้งหมด5ฉบับด้วยกันนะคะซึ่งในแต่ละพิธีสารเนี่ยก็จะกำหนดว่าอะไรบ้างที่ห้ามใช้ยกตัวอย่างเช่นอาวุธเพลิงอาวุธเลเซอร์ที่ทำให้ตาบอดถาวรแบบนี้เป็นต้นทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะส่วนมากก็จะเป็นอาวุธที่สร้างความเสียหายมากเกินจำเป็นหรือไม่ก็จะเป็นพวกอาวุธที่ไม่สามารถจำกัดเป้าหมายได้นั่นเองค่ะ2ฉบับนี้เราจะได้ยินบ่อยเลยนะคะก็คืออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือเรียกว่าอนุสัญญาออตตาวานั่นเองค่ะจุดประสงค์หลักของอนุสัญญานี้เนี่ยนะคะก็คือห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะว่ามันทำให้เหยื่อเจ็บหนักค่ะเช่นอาจจะพิการหรือว่าเสียชีวิตแล้วก็เวลาใช้อาวุธพวกนี้พูดง่ายๆคือกับระเบิดเนี่ยมันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นใช้ไม่ได้ไปเลยค่ะตามข้อกำหนดของอนุสัญญานี้เนี่ยนะคะก็คือประเทศไหนที่มาลงนามด้วยเนี่ยนะที่เคยฝังไว้เนี่ยก็ต้องไปถอนออกให้หมดแล้วถ้าสมมติว่าในคลังมีเก็บไว้ก็ต้องทำลายให้หมดเช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหลายๆครั้งพวกกับระเบิดพวกนี้ก็มักจะฝังอยู่ในประเทศที่ยากจนการถอนทุ่นระเบิดหลังจากที่สงครามจบไปแล้วเนี่ยก็เลยทำได้ยากนะคะเพราะว่าขาดทั้งเงินขาดทั้งเทคโนโลยีช่วงที่ผ่านมาที่มีคนพูดถึงอนุสัญญาข้อนี้บ่อยเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยมีการเจอกับระเบิด
ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาใช่ไหมคะซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาลงนามในอนุสัญญาออตตาวาทั้งคู่เลยวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการหารือเรื่องนี้ในที่ประชุมของสหประชาชาติค่ะคือฝั่งไทยเนี่ยยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแล้วก็อ้างหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชานะคะที่มีหลักฐานการถ่ายตอนที่เขาฝังกับระเบิดค่ะแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะส่วนอนุสัญญาที่3ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวงหรือว่า CCM นั่นเองค่ะระเบิดพวงเนี่ยนะคะคือระเบิดลูกใหญ่ที่มีระเบิดลูกเล็กในบรรจุอยู่ข้างในเวลาที่ทิ้งระเบิดพวงลงมาจากเครื่องบินเนี่ยนะคะเนื่องจากมันมีลูกเล็กๆอยู่ข้างในมันก็จะกระจายเป็นวงกว้างดังนั้นหลายๆครั้งเวลาที่ทิ้งลงมาเนี่ยระเบิดพวงมันก็เลยไม่ได้ตกไปที่เป้าหมายบางทีก็หลุดออกจากสมรภูมิไปในโซนที่เขาไม่ได้รบกันบ้างหรือบางครั้งเนื่องจากมันมีลูกเล็กๆเยอะเนี่ยทิ้งลงมาระเบิดมันก็ด้านไม่ทำงานแล้วพอสงครามจบไปแล้วมีคนเข้าไปพื้นที่นั้นก็ไปเหยียบก็พิการบ้างเสียชีวิตบ้างนะคะดังนั้นนี่ก็เป็นระเบิดอีกหนึ่งประเภทที่ต้องมีอนุสัญญามากำกับว่าห้ามใช้นั่นเองค่ะส่วนกลุ่มอนุสัญญาถัดไปเนี่ยนะคะก็คืออนุสัญญาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพแล้วก็อาวุธนิวเคลียร์ค่ะซึ่งกลุ่มอนุสัญญานี้เนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยหลายต่อหลายฉบับเลยจะพูดถึงการควบคุมการจำกัดการผลิตการครอบครองรวมถึงการทดสอบอาวุธในกลุ่มนี้ค่ะโดยมีสนธิสัญญาแล้วก็อนุสัญญาหลายข้อเลยนะคะตามที่วิวขึ้นให้ดูอยู่ตรงนี้เลยซึ่งจากตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามีอนุสัญญาหลายต่อหลายข้อมากๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนว่าในขณะที่ตามข่าวเนี่ยมันจะมีคนอ้างถึงเรื่องพวกนี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็พูดถึงอาวุธนั้นอาวุธนี้ว่าห้ามบ้างอะไรบ้างซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะแจกแจงทุกอนุสัญญาตรงนี้คลิปนี้น่าจะยาวมากๆนะคะดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้ก็คือมาดูกันค่ะว่าอาวุธไหนบ้างที่ห้ามแน่ๆเลยก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ 1. ระเบิดแบบยิงหรือขว้างที่เบากว่า400 กรัมกระสุนที่ขยายตัวเมื่อกระทบวัตถุยาพิษและอาวุธมีพิษอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพอาวุธที่ทำให้บาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดและไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยการเอ็กซเรย์อาวุธเพลิงเลเซอร์ที่ทำให้ตาบอดทุ่นระเบิดกับดักและอาวุธอื่นๆทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซากระเบิดจากสงครามแล้วก็ระเบิดลูกปลายนั่นเองค่ะจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะการทำสงครามมันไม่เหมือนสมัยโบราณแล้วที่จะมีการวางแผนทำอะไรที่รุนแรงถึงขีดสุดได้อย่างในสมัยแบบสามก๊กหรือสมัยโบราณที่เขาเผากันทั้งเมืองหรืออะไรทั้งเมืองปัจจุบันนี้การทำสงครามเนี่ยมีกติกามีกฎอะไรต่างๆเข้ามาควบคุมมากมายเราไม่ทำเขาไม่ทำทั้งสองฝั่งลงนามในอนุสัญญาด้วยกันเวลาที่มันรบกันขึ้นมาเนี่ยคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะได้ไม่มาโดนผลลัพธ์จากสงครามมากเกินที่ควรจะเป็นส่วนฝ่ายไหนที่ทำผิดกติกาของสงครามเนี่ยก็ต้องมีการประณามมีการอะไรไปในเวทีโลกเพื่อให้ชาติอื่นๆของโลกที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งได้เห็นนี่แหละว่าฝั่งนี้ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องใครจะมีหลักฐานมีอะไรก็เอามายันกันนะคะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วว่าชาติที่ทำผิดกติกาเนี่ยมีใครแบ็คหลังอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีจะได้รับผลกระทบยังไงตามมาเหมือนคุณอยู่ร่วมกันในสังคมแต่ไม่ทำตามกติกาของสังคมสุดท้ายคนในสังคมเนี่ยก็ไม่ยอมรับคุณอยู่ดีนั่นเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แปลว่าคนในสังคมต้องรับรู้ก่อนนะว่าเขาเนี่ยทำผิดกติกานะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับกติกาของสงครามที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสารภาพนิดนึงเลยว่าวันนี้ฉากหลังแปลกแล้วก็วิวอาจจะพูดมึนๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้วิวไม่ได้อยู่ประเทศไทยอีกแล้วก็คลิปนี้ made in Nile River นะคะอยู่กลางแม่น้ำไนล์ค่ะทุกคนคือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันจะแบบมีพริ้วๆเป็นริ้วน้ำนะเพราะว่าด้านหน้าวิวนี่คือแม่น้ำไนล์เลยนะคะเอาว่าก็น่าจะพอทำให้หลายๆคนเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้มากขึ้นเล็กน้อยแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ